คนที่ทำให้การศึกษาเป็นแบบเนี้ยคือตระกูลเนี้ยเขาควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการแพทย์ระบบการเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดมาปุ๊บอะฉันเนี่ยยื่นเลยคู่มือในโลกมายาเอาไปปฏิบัติธรรมซะถ้าเธอไม่ทำตามเนี้ยเธอจะถือว่าเป็นคนแปลกระบบของเราอะมันสร้างมาให้เป็นแบบ conformity คือเราต้องทำตามๆกันถ้าคุณคิดแปลกหรือแตกต่างอะกลายเป็นคำว่า weird แปลกแบบประหลาดแล้วเราไม่อยากแปลกประหลาดต่อให้เขาไม่มาสะกดจิตเราโดยตรงอะแต่เธอมองไปรอบๆทุกคนจะพูดแบบเดียวกันเหมือนเราถูก install โปรแกรมเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าพูดแบบเดียวกันเลยว่าช่วงอายุจะเป็นแบบนี้เขาสะกดจิตหมู่เราเพื่ออะไรเพื่อต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy และนี่คือรายการ The Truth Exposed รายการที่จะมาตีแผ่ความจริงถึงสิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของโลกมายาวันนี้นะ The Truth Exposed ที่เราตั้งใจทำอยากให้หวานอธิบายนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเป็นความปรารถนาของเราละกันว่าเราอยากทำเรื่องที่ตีแผ่ยังไงดีที่ทำให้ฟังแล้วรู้สึกสนุกรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เครียดจนเกินไปแต่แน่นอนเนื้อหามันจะต้องมีความเข้มข้นอาจจะมีความตรงมากกว่าที่ผ่านๆมาเราก็เลยอยากที่จะแยกมาเป็น Truth Expose เลยแล้วกันโอเคซึ่งซีรีส์นี้ก็คือเราจะมาตีแผ่ความจริงถึงเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างถูกไหมใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิญญาณหรือว่าทางโลกมายาหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ความจริงที่เรามาพูดในวันนี้นะณเวลานี้นะตอนนี้อยากจะบอกว่ามันยังเป็นปลายเปิดอยู่อยากจะให้ทุกคนลองเอาไปคิดดูแล้วกันคือจะยังไม่ได้แบบว่าฟันธงเพราะว่าอย่างที่บอกคือเรื่องที่เรารับรู้กันตอนเนี้ยทุกอย่างที่ผ่านมาเขาจะถูกวิจัยตามทรัพยากรความรู้ความสามารถและเทคโนโลยีในสมัยนั้นๆดังนั้นคลิปนี้ถ้าอยู่ถึง200ปีอะ เรื่องที่เราพูดก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยก็ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าเราจะอัปเดตอะไรก็ตามแต่ที่เขาทำมาแล้วจนถึงณวันนี้ณปัจจุบันนี้แล้วมาแชร์กันแล้วก็จะเป็น EP ที่อย่างที่บอกคือทำไมเราต้องรู้เพราะว่าถ้าเรารู้ทันคล้ายๆกับ strategy คล้ายๆกับกลยุทธ์ที่เขากำลังเล่นกับเราอยู่อะเราจะสามารถเป็นผู้เดินหมากในชีวิตของเราได้คุณจะเล่นเกมหรือใช้ชีวิตบนโลกใบนี้บนโลกมายาแบบมีสติมากขึ้นอันนี้คือเป้าหมายหลักค่ะน่าสนใจมากๆแล้วก็ EP แรกวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องราวของการถูกสะกดจิตหมู่ชีวิตคนเราเนี่ยถูกสะกดจิตหมู่มาตั้งแต่7 ขวบแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องการสะกดจิตหมู่เราอยากจะให้เริ่มต้นตั้งแต่การที่เราลงมาเกิดบนโลกใบนี้เลยตอนที่เราลงมาเกิดบนโลกใบนี้เราเคยได้ยินว่ามันมีกฎหนึ่งที่มีชื่อว่า forgetfulness หรือว่ากฎแห่งการลืมกฎแห่งการลืมอันเนี้ยคืออะไรถ้าภาษาของเราฟังเข้าใจง่ายหน่อยก็จะเป็นกฎของ Galactic Featherเป็นกฎที่เราเหมือนเซ็นสัญญาเลยค่ะเหมือน sign contract ว่าถ้าคุณจะเป็นผู้สมัครเหมือนรับสมัครมาบนโลกใบนี้เนี่ยคุณจะต้องลืมสิ่งที่คุณเป็นมาก่อนแล้วเรื่องเนี้ยมีเอกสารรองรับนะคะมีวิจัยรองรับจากคุณโดเรสแคนนอนซึ่งเป็นนักสะกดจิต Quantum Healing อยู่ซึ่งเธอเนี่ยได้สะกดจิตนักเรียนของเธอหรือคนไข้ของเธอจำนวน 10,000 คนแล้วทุกคนที่ลงไปที่คลื่นเนี้ยกลับขึ้นมาพูดเหมือนกันหมดว่าโลก3 มิติหรือ Earth ของเราในตอนนี้ค่ะเป็นโรงเรียนที่แย่งกันมาเกิดที่เราเคยพูดกันไปตอน EP 3นะแล้วเท่านั้นยังไม่พอแย่งไม่พอเธอต้องลืมอีกเพราะอะไรทำไมถึงต้องลืมสำหรับคนที่คิดว่ายังไงดีล่ะว่าทำไมฉันถึงไม่จำได้แล้วมาล่ะมันเป็นกฎเพราะว่าโลกใบนี้มีคามิกแพทเทิร์นที่เราเคยพูดลงไปแล้วโลกใบนี้ค่ะมีความเป็นฟรีวิวอยู่หมายถึงว่าเธอสามารถเลือกเล่นเกมในแบบของเธอได้แล้วการเล่นเกมอันนั้นน่ะที่เธอจะเล่นได้อ่ะวันหนึ่งเธอจะจำได้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหนอย่างไรแต่ก่อนที่เธอจะลงมาเล่นเกมอันเนี้ยในเมื่อโลกนี้มีอารมณ์หลากหลายอารมณ์อย่างที่บอกดาวดวงอื่นนะเธอเขามีแค่อารมณ์บวกอารมณ์ความรัก
สนุกสนาน sharing unconditional love ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข แต่โลกของเราสั่งสมอารมณ์มานับพันล้านปี แล้วกดฟรีวิวอันเนี้ยทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกว่าสนุกจัง อยากมาเอางี้กว่าเธอฉันถามเธอแค่นี้คำเดียวว่าแนนถ้าแกรู้ว่าพรุ่งนี้ชีวิตเธอจะเป็นยังไงเธอจะสนุกไหมหรือถ้าตาเธอสามารถมองเห็นทุกอย่างเลยที่เป็น energy ที่เป็นพลังงานอยู่เธอจะสนุกไหมเธอสามารถอ่านจิตของทุกคนได้มันจะสนุกไหมเนี่ยนั่นน่ะสิเขาก็เลยเลือกว่าโลกเป็นเหมือน playground โลกเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นแต่ถ้าพูดอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจอีกว่าบางคนจะบอกว่าจุ๊ยงั้นฉันก็คงไม่ฉลาดเลยนะ ที่เลือกลงมาเล่นในบทที่ค่อนข้างโหดหินใช่เพราะว่าหลายๆคนนะที่เราเคยลงคลิปไปแล้วมีคอมเมนต์มีฟีดแบ็กกลับมาว่าแบบแล้วนี่ฉันเลือกอะไรอยู่เนี่ยฉันเลือกบทลงมาเล่นอะไรของฉันอยู่แต่อย่างที่บอกค่ะว่าตอนที่เราจะมาเราเป็นคนเซ็นสัญญาเองแล้วเรารู้ว่าวันหนึ่งบทที่เราเลือกอันนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์คนที่คุณเจอครอบครัวหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างที่คุณเลือกมาแล้วเขาจะนำพาพวกเราทุกคนเลยนะไปยัง destination อันหนึ่งก็คือ awaken หรือว่า enlighten ก็คือจำได้ว่าจริงๆแล้วว่าฉันเป็นความรักฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลฉันลงมาเกิดเพื่อเล่นเกมนี้แล้วโลกใบนี้ตอนนี้เขามีอายุไขของเขาเธอเห็นไหมว่าเราจะมีอายุที่จำกัดบางดาวดวงอื่นเราอาจจะอยู่เป็น1,000 ปีก็ได้ไม่มีใครรู้หรือเมื่อก่อนหน้านี้โลกของเราก็อาจจะแบบมีคนอยู่ถึงเป็น1,000-2,000 ปีนะพอเรามีอายุที่จำกัดเธอมันทำให้เรามีเวลาในการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วมันมีข้อดียังไงมันมีข้อดีคือวันหนึ่งเราจะรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่ถาวรถ้าเธอรู้ว่าในเมื่อโลกมายาเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรแล้วเขาสร้างสิ่งภายนอกมาหลอกพวกเราโดนสะกดจิตอยู่นะถ้าเรารู้แบบเนี้ยเราก็อยากจะใช้ชีวิตทุกวันให้มีคุณค่าให้มีความสุขให้แบ่งปันให้เมตตาแล้วให้เข้าใจคนมากขึ้นเพราะฉันจะบอกว่าถ้าเราเกิดมาเรารู้ว่าเรามีอายุอยู่1,000 ปีนะเธอเราจะไม่อยากทำอะไรเราจะยังนอนเฉยๆปะล่ะไป100 ปี200 ปีถูกเวลายังเหลือเยอะฉันว่าสัก700 ปีแล้วกันสักประมาณฉันอายุ700 ปีเดี๋ยวฉันจะค่อยลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี่ไปมันจะไม่ใช่ว่าแบบพรุ่งนี้ค่อยทำเดือนหน้าค่อยทำปีหน้าไม่ขออีกสัก100-200 ปีค่อยทำแล้วเธอรู้มั้ยว่าเขามีการไปสอบถามเก็บวิจัยด้วยนะกับคนที่กำลังจะเสียชีวิตแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็ยังมีสติอยู่เขาจะพูดคำหนึ่งคล้ายๆกันเขาไปถามว่าถ้าคุณอยากบอกคนที่มีชีวิตอยู่แล้วสุขภาพดีในตอนนี้คุณอยากบอกอะไรคนเหล่านี้พูดว่าเขาเสียใจที่เขามีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เขายังไม่ได้ทำใช่มีหลายอย่างที่อยากทำมีหลายอย่างใช่เพราะอย่างที่บอกไงพอเธอโดนสะกดจิตโดนโลกมายาไปเธอจะมีความกลัวเธอจะมี self doubt หรือเธอจะสงสัยว่าฉันจะทำไม่ได้แล้วคนส่วนใหญ่จะคิดว่าชีวิตฉันเกิดมามีเท่านี้เองฉันจะดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรคะดูซิครอบครัวฉันไม่เห็นจะมีใคร make it happen เลยจริงไม่มีใครทำได้เลยพอพูดถึงเรื่องสะกดจิตเข้าเรื่องเลยเราอยากรู้ว่าการสะกดจิตหรือว่าการถูกสะกดจิตหมู่เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เด็กเลยจริงไหมจริงคือจะเริ่มก็ตั้งแต่เราลืมตาขึ้นมาเลยใช่ไหมตั้งแต่มีอะไรบ้างเรามีครอบครัวเรามีสังคมเรามีระบบการศึกษาเรามีระบบอะไรคะระบบเกษียณใช่ คือเหมือนถ้าเกิดมาปุ๊บถ้าเปรียบเทียบสวัสดีค่ะคุณแนนอันนี้ค่ะแฟ้มอันนี้นะคะแฟ้มอันนี้นะคะเป็นแพทเทิร์นเลยว่า3 ขวบเธอต้องเข้าโรงเรียนแล้ว7 ขวบเธอเข้าป.1 พออายุ18เธอจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเธอรู้ไหมอันนี้เป็นที่ถกเถียงแล้วก็คุยกันอยู่ทุกวันนี้ว่าอายุ18เธอเรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไรแต่เราโดนบังคับแล้วนะบางคนเขาตัดสินใจว่าเขาขอออกไปทำงานก่อนแล้วเขากลับมาเรียนภายหลังแต่ในบางสังคมก็ยังพูดว่าเธอเป็นคนเหลวไหลถ้าเธออายุ18แล้วเธอเรียนจบม.6แล้วเธอไม่เข้ามหาลัยเลยเธอจะไม่ทันคนอื่นเขาออกนอกกรอบที่ถูกวางไว้ใช่แล้วเขาบังคับเลยเห็นไหมว่าให้เลือกวิชาที่เธออยากเรียนแล้วเธอรู้ใช่ไหมว่าเราเกิดมาเนี่ยอย่างที่บอกสังคมบอกเราแล้วว่าเราต้องทำแบบนี้3 ขวบเราเข้าโรงเรียน3 ขวบเราโดนจับแยกกับพ่อแม่เราแล้วนะ
3 ขวบเนี่ยเป็นเวลาที่ถ้าพูดกันตรงๆคือเด็กยังต้องการความรักความใส่ใจอยู่และเขาต้องการ unconditional love อย่างที่เราเคยพูดกันไป EP ก่อนหน้านี้เรื่องระบบสมองและ subconsciousness คือจิตใต้สำนึกอะเธอเขาอะเกิดมาเพื่อเรียนรู้ความรักเธอไม่เห็นเหรอตอนเราเกิดมาด้วยอารมณ์เป็นยังไงแจ่มใสสดชื่นสดใสปะอยากทำอะไรทำได้หมดฉันอยากจะเพ้อฉันอยากจะสร้างอะไรอยากจะประดิษฐ์อะไรอะทุกคนดีใจมากเธอเราจับช้อนได้ครั้งแรกอะทุกคนดีใจมากแล้วปะหรือแบบปั่นจักรยานได้ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเป็นอะไรที่เด็กๆก็คือดีใจมากคือตอนนั้นน่ะเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วเรารู้สึกว่าโลกนี้มันมีความหวังแต่พอเวลาผ่านไปอะเราเข้าโรงเรียนเธออย่างที่บอกสมองซีกขวาของพวกเราทุกคนน่ะถูกค่อยๆเหมือนถ้าเป็นภาษาพูดง่ายคือค่อยๆปิดไฟลงให้มาใช้สมองซีกซ้ายมากขึ้นคือด้าน logical หรือด้านตรรกะมีเหตุมีผลถ้าเธอเริ่มทำอะไรเพ้อๆหรือพูดแบบเพ้อเจ้อสมองซีกขวาเมื่อไหร่แล้วก็เธอคือเป็นเด็กที่เหลวไหลเธอเป็นเด็กไม่เก่งเธอคือเด็กไม่เก่งดังนั้นน่ะเด็กทุกคนที่เราเกิดมาเราต้องการเป็นที่ยอมรับเราต้องการที่จะถูกรักเราเลยยอมด้วยนะที่จะค่อยๆปิดการทำงานสมองซีกขวาซะเพราะเราต้องถูกรักเรายังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คือสัญชาตญาณเด็กทุกคนเวลาเกิดมาเธอเราต้องการคนป้อนอาหารคนหาอาหารให้เราต้องการคนกอดเราต้องการคนมาไกด์เราบอกเราแล้วก็พูดคำว่ารักกับเราพอในเมื่อว่าเราถูกคอนดิชันว่าเธอต้องเรียนเก่งเป็นที่1นะหรือความคิดความอ่านหรือบางคนบอกว่าเป็นยีนทำอะไรแล้วมันไม่ดีตอนแรกๆเธอเกิดมาฝันเธออาจจะแบบเท่านี้พออยู่ๆไปปุ๊บความฝันของฉันน่ะมันค่อยๆ shrink หรือมันค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะว่าอะไรเพราะเธอก็อยากจะเป็นที่ยอมรับของครอบครัวและสังคมแล้วอันเนี้ยมันคือการสะกดจิตแบบเราไม่รู้ตัว ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ brainwash ค่ะล้างสมองถูกล้างสมองไปเลยตั้งแต่ก่อน7 ขวบพอ7 ขวบปุ๊บเราเข้าโรงเรียนเป็นไงกันต่อคะคุณแนมเรามีตารางสอนมาแล้วค่ะใช่เราเคยได้ยินที่เขาพูดว่าคุกด่านแรกของชีวิตคือโรงเรียนใช่เพราะว่าการศึกษาที่เรามีอยู่ในตอนเนี้ยฉันไม่รู้ว่าประเทศอื่นหรือมันอาจจะมีแบบใหม่ๆนะแต่เอาเป็นว่าส่วนมากแล้วกันก็ยังมีรายวิชาที่พวกเราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยพวกเรากี่ปีแล้วล่ะเธออาจจะตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ไหมถูกต้องแล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาเหล่านั้นน่ะสามารถสนับสนุนพรสวรรค์ของเด็กทุกคนได้ใช่ในเมื่อเราถูกโตมาว่าห้องเรียนสายวิทย์คือเด็กเรียนเก่งสายศิลป์คือเด็กเรียนอ่อนแล้วเด็กเหลวไหลหรือเด็กบางคนชอบกีฬาชอบวาดรูปอยากจะเป็นนักศิลปะบางคนอยากเป็นนักร้องบางคนเกิดมาเขาอยากสร้างอย่างอื่นเขาอยากจะพัฒนาด้านอื่นแต่ระบบโรงเรียนอะไม่allowไม่อนุญาตให้ทำเพราะอะไรเพราะถ้าเธอมีเกรดมาไงถ้าเธอสอบสมมตินะ7 วิชาเนี้ยไม่ผ่านเธอคือคนโง่ทันทีแล้วเธอรู้ไหมว่าการตัดสินเด็กคนนั้นว่าเป็นคนโง่อะมันทำให้ความมั่นใจอะของเด็กคนนั้นลดลงฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเราโตมาแล้วเราไม่มีความมั่นใจโรงเรียนเป็นด่านแรกเลยจำได้ไหมว่ายังเปรียบเทียบเลยว่าลายมือใครสวยกว่าใครบางที่ยังมีการบังคับเด็กเขียนหนังสือมือขวาอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมว่าเราเกิดมาเรามีความที่ไม่เหมือนกันน่ะเธอโรงเรียนมีแค่7 วิชาแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเด็กคนเนี้ยเกิดมาเป็นลิงอันนี้ขอเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะหรือเป็นปลาถ้าเธอเอาลิงไปว่ายน้ำกับปลาไปปีนต้นไม้อะเธอมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าพรสวรรค์ของเด็กคนนั้นน่ะจะถูกจุดประกายและถูกพัฒนาไปถึงจุดสูงสุดในชีวิตเขาจะเก็บพรสวรรค์เอาไว้เพราะเขาคิดว่าพรสวรรค์ของเขาไม่มีค่าเธอแล้วเราอะเป็นความรู้สึกแบบนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆทำไมถึงบอกว่ามันคือคุกด่านแรกเพราะเขาบอกแล้วไงว่าถ้าเธอเรียนไม่จบมหาวิทยาลัยเธอจะไม่มีงานทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จแล้วใครก็ตามที่ drop ที่ไม่ยอมเรียนให้จบแล้วการศึกษาไม่ดีเธอคือเด็กเหลวไหลเธอดูลูกข้างบ้านสิเนี่ยดูคนอื่นดิเขาตั้งใจเรียนเลยใคร drop เรียนใครเรียนไม่จบเนี่ยคือโดนตราหน้าไปแล้วว่าชีวิตไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วอย่างที่บอกนี่ไงว่า7 วิชาเนี้ยคุณคะตอนนี้เรามี80,000 ล้านคนบนโลกใบนี้แล้วอะคุณจะรู้ได้ไงว่า7 วิชาเนี้ยมันสามารถดึงศักยภาพและพรสวรรค์ของเด็กคนนั้นขึ้นมาจริงๆแล้วระบบโรงเรียนน่ะถ้าฉันพูดแบบจากใจจริงเลยอะระบบโรงเรียนเป็นระบบ slave นะ
เป็นระบบทาสคือเขาเตรียมให้เราอะออกไปทำงานให้กับพวกอีลิทให้กับพวกคนรวยระบบโรงเรียนไม่ได้สอนให้เราคิดและเติบโตและพัฒนาสมองซีกขวาและจิตใต้สำนึกแล้วก็สร้างความมั่นใจแล้วก็แบบว่ายูชายเลยเธอเปล่งแสงที่เป็นเธอออกมาได้เลยนะฉันพร้อมยอมรับเธอไม่เคยเลยเขาไม่สอนเราแบบนี้เลยต้องเขาพัฒนาคนออกมาให้มาเป็นแรงงานให้กับเขาใช่ค่ะแล้วเธอลองดูว่าทำไมมันมีเด็กบางคนที่ไม่ยอมเรียนแล้วประสบความสำเร็จแต่หลายๆคนก็จะบอกว่ามันเป็นส่วนน้อยเอาตัวอย่างไม่ได้หรอกเอาตัวอย่างไม่ได้หรอกถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ไม่ใช่ว่างั้นฉันเลิกส่งลูกไปโรงเรียนดูคลิปไปฉันคือตอนนี้ในเมื่อระบบมายามันเป็นแบบนี้อยู่เราอาจจะต้องมาใช้เป็นนอกการเรียนการสอนอะนอกตารางสอนไปหาความรู้หรือว่าความเข้าใจใหม่ให้ความรู้ความเข้าใจใหม่กับลูกได้ใช่ไหมก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ในยุคนี้แหละที่เราต้องเริ่มตื่นตัวในเรื่องนี้แล้วก็เริ่มที่จะรู้ได้แล้วว่าตอนนี้ระบบโรงเรียนอะมันตีกรอบอะไรให้กับเด็กยุคนี้อยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องโอเคไปหานอกห้องเรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อทำให้ลูกของเราเนี่ยไม่ได้จะต้องเป็นลิงที่ต้องไปแข่งว่ายน้ำแต่เธอถ้าพูดแบบเนี้ยคือต้องเข้าใจด้วยว่าพ่อแม่หลายๆคนน่ะก็ยังอยู่ในกรอบอยู่คือฉันเข้าใจมากเลยฉันเลยจะบอกว่าพวกเราตอนนี้มีเจเนอเรชันที่หลากหลายความคิดที่หลากหลายอยู่มันอาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนความคิดได้ภายในวันเดียวหรือภายในเจเนอเรชันเดียวด้วยนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะอย่างที่บอกคือเด็กบางคนในตอนนี้ที่ฉันเห็นใจคือเรียนไม่ดีที่โรงเรียนถูกเปรียบเทียบแล้วเพื่อนไม่คบแล้วหรือว่าครูตำหนิแล้วนะกลับไปบ้านน่ะจะไปโดนลงโทษต่ออีกจากการดูแค่ใบเกรดอะเธอแล้วฉันถามว่าถ้าฉันมีลูกในตอนเนี้ยฉันจะสนใจเกรดในขนาดนั้นไหมฉันว่าฉันก็ครึ่งๆอะถ้าพูดตรงๆในตอนนี้นะเพราะว่าฉันต้องดูก่อนว่าจิตใต้สำนึกของลูกฉันเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งฉันตายไปอะเธอฉันก็หวังว่าจะมีคนรักเขาและเมตตาเขาฉันจะสอนให้เขารักคนอื่นคือฉันว่าสกิลต่อไปที่มันกำลังจะมาในโลกใหม่อะมันจะเป็น EQ มันไม่ใช่การบทเรียนที่มันอยู่ในตำราต่อไปแล้วมันคือการใช้ชีวิตมันคือการที่คุณปรับตัวได้ไหมให้เข้ากับคนอื่นแล้วสกิลเนี้ยมันยังไม่มีคนสอนเราใช่เพราะเราถูกอย่างที่บอกเราถูกค่าเซลฟ์เอสติมและการเคารพในตัวคุณค่าของเราอะตั้งแต่3 ขวบที่เธอเริ่มจับดินสอลายมือไม่สวยกินข้าวไม่เรียบร้อยเราโดนแบบอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเลยเธอแล้วพวกเราอะลืมไปแล้วจริงๆมันทำให้ตอนเนี้ยพวกเราทุกคนเราเลยต้องมานั่งสมาธิปลุกขึ้นสมองซีกขวามาว่าก่อน7 ขวบอะฉันเป็นยังไงบ้างแล้วขอพูดอันเนี้ยขอพูดเลยค่ะว่าคนที่ทำให้การศึกษาเป็นแบบเนี้ยคือตระกูล Rockefeller John D Rockefeller ใช่ตระกูลเนี้ยเขาควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการแพทย์ระบบการเรียนรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ประวัติศาสตร์หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นมาจริงๆของโลกอะอาจจะต้องย้อนกลับไปหาเอกสารก่อนปี 1920ซึ่งนานมากเหมือนกันเพราะหลังจากนั้นมาเราจะถูกตีแผ่ brain wash ล้างสมองในเรื่องที่เราจับไม่ได้คือฉันจะบอกว่าเขาทำแบบแนบเนียนไงเธอเขาทำแบบแยบยลเพราะว่ารุ่นพ่อแม่เราตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตรุ่นพ่อแม่เราไม่รู้จักนะว่า healing คืออะไรการเยียวยาคืออะไรเขาไม่รู้จักว่าเฮ้ยเรามี inner child เรามี trauma เรามีบาดแผลทางจิตใจและเขาไม่ได้รู้ว่าพวกเราอะถูกป้อนข้อมูลส่งต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นมาดังนั้นนะความคิดความเชื่อพวกเราในตอนนี้บางทีมันไม่ได้เป็นของเรามันถูกฝังมาตั้งแต่ก่อน7 ขวบแล้วเราก็ไม่สามารถไปโทษพ่อแม่เราได้หรือปู่ย่าตายายของเราได้เพราะท่านน่ะเลี้ยงเรามาในแบบที่สังคมในตอนนั้นมันเป็นจริงๆเธอแล้วมันจะยังไม่ได้ถึงไทมิ่งคือฉันจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นไทมิ่งที่โหค่อนข้างแรร์หรือหายากมากๆที่มันจะมาโลกใหม่แล้วพวกเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเป็นพลังงานเท่าเทียมเรื่องนี้มันถึงเวลาที่เจเนอเรชันของพวกเราจริงๆที่จะเริ่มจากพวกเราก่อนโดยการที่เราสามารถเป็นกึ่งกลางระหว่างรุ่นพ่อรุ่นแม่เราและรุ่นลูกเราได้ก็คือสามารถเอา wisdom หรือความรู้ของเขาส่งผ่านได้ฉันเชื่อว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ในทุกๆ generation แบบเข้าใจเพราะว่าฉันก็ยัง feel grateful ในรุ่นพ่อแม่ฉันที่เลี้ยงฉันมาใช่ไหมล่ะพวกเราก็จะรู้สึกรักพ่อแม่ของเราทุกคนที่ท่านน่ะเลี้ยงเรามาในแบบที่ดีที่สุดแล้วเราแค่โชคดีกว่าในตอนนี้ที่เรามี healing เราไม่สามารถไปพูดกับพวกท่านได้ว่าอ๋อดูสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำให้ฉันทำให้สมองซีกขวาของฉัน
พังไปเลยเนี่ยค่ะ เออ 7 ขวบตอนนั้นไม่รู้ได้ไงมันไม่ได้ไงมันไม่ใช่เวลาจริง ถูกต้อง ๆ เราต้องขอบคุณเขา เพราะว่าทุก journey ที่เราเลือกมาเกิดในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเลือกมาเกิดในครอบครัวนี้เอง เราเลือกมาเจอสถานการณ์นี้เอง แล้วเราเลือกที่เราจะมาดู Bobby Percy ในวันนี้ แล้วคุณจะรู้เรื่องนี้ ก็ต้องถือว่าเราต้องขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนที่ดีหรือไม่ดี อืม แต่ในเมื่อเรารู้ว่าเขาถูกสะกดจิต เขาว่าสะกดจิตเรามาแบบเนี้ย เราก็จะต้องเริ่มสงสัยแล้วว่าความคิดความเชื่อของเราอะมันใช่หรือเปล่า ตั้งแต่ก่อน 7 ขวบอะโอเค เกิดมาถูกฝังความคิดความเชื่อมา แล้วเข้าโรงเรียนและโดนระบบ Matrix System หรือว่าระบบของโลกมายาเนี่ยปลูกฝัง พอโตขึ้นมาทำงานวัยกลางคนเราจะเจออีกคำหนึ่ง นั่นก็คือคำว่า midlife crisis ช่วงเวลาอายุประมาณ 40-42 เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิกฤตวัยกลางคน คำเนี้ยคืออะไร ทำไมเขาถึงต้องมาบอกเราว่า คนเราเวลาที่อายุเพิ่มมากขึ้นจนถึงช่วงอายุหนึ่ง ทุกคนจะต้องเจอกับวิกฤตวัยกลางคน ฉันชอบหน้าเธอมาก หน้าเธอแบบวิกฤต หน้าเธอดูแบบดูวิกฤตแม่ฉันจะเจอวิกฤตจริงๆไหมเนี่ยฉันบอกแล้วไงว่ามันคือโลกมายา ดังนั้นอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่อะไรก็ตามแต่อะเธอพอเราเริ่มถึง40-42อะเราผ่านโลกมาช่วงหนึ่งแล้วใช่ปะมันจะถึงเวลาที่บางทีอะเราจะเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ฉันทำงานไปทุกวันน่ะที่ฉันเข้างาน9 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นที่ฉันต้องตื่นไปทำงานหนักๆที่ฉันทำในสิ่งที่ไม่ชอบอยู่อะมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า อืม วัยนั้นมันจะเป็นวัยที่เราแบบ40พอแตะ40ปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่าฉันมองไปแล้วอะมองรอบๆมีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันหรือยัง อืม แล้วมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างหรือยังเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยว80ฉันจะตายไง เออ ฉันก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยมันมากลางคนแล้วเนี่ยฉันจะทำยังไงต่อไป คือฉันจะบอกว่าวัยที่เป็น40-42อะเป็นวัยที่ถูกกำหนดว่าเราอะจะต้องตื่นรู้ เป็นวัยที่ถ้าเธอยังไม่ตื่นรู้ก่อนหน้าเนี้ย เธอยังไม่เรียนรู้ว่าจิตใต้สำนึกของเธอเป็นใคร เธอยังไม่รู้จักตัวเองดีพอ เธอยังไม่ทำตาม passion คือหมายถึงว่าเธอยังไม่ทำตามสิ่งที่เธอเกิดมา แล้วมีพรสวรรค์ ถ้าเธอยังไม่ทำสิ่งนั้นน่ะ เธอจะรู้สึกว่าว่างเปล่า มันเป็นเหมือน another activation มันเป็นเหมือนจุดที่จะมาปลุกเราอีกครั้งหนึ่ง อืม แล้วเขาเลยใส่คำนี้เลย midlife crisis ไปเลย ให้ทุกคนกลัว แล้วพอถึงเวลานั้นปุ๊บพอใส่คำเนี้ย ทุกคนก็จะคิดแล้วว่าฉันเป็น depression หรือเปล่า หรือว่าพออายุ41-42แล้ว คนจะต้องเริ่มรู้สึกว่า เนี่ยมันคือวิกฤตวัยกลางคนแล้วฉันกำลังอยู่ในวิกฤตนี้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ฉันจะต้องอะไรสักอย่าง อย่างที่บอกเขารู้ว่า7 ขวบปุ๊บสะกดจิต ต่อไปฉันจะทำยังไงดี พอเธอยิ่งอายุมากขึ้น ไม่อยากใช้คำว่าแก่ขึ้น คือพอเธอเริ่มอายุมากขึ้น เธอไปใช้ชีวิตจริง ๆ แล้วกับโลกมายา เธอจะได้เจอคนหลากหลาย เธอจะรู้แล้วไงว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร วัย40มันเลยจะเป็นวัยที่แบบเขาเริ่มจะค้นพบแล้วว่าความสามารถอะฉันเป็นอะไร แล้วเธอเริ่มปีกกล้าขาแข็งแล้วไง40คือหมายถึงว่าเธอผ่านโลกมาเธอสามารถยืนได้ด้วยตัวคนเดียวแล้ว จะทำยังไงดี สกัด หาตัวคำมันมาสกัดก่อน ถ้าเปลี่ยนใหม่ถ้าเป็น midlife crisis แล้วเป็นแบบว่า midlife miracle มหัศจรรย์วัยกลางคน ว้ายตายแล้วอย่างนั้นก็อย่างนี้ก็คือกลายเป็นว่าพอ40ทุกคนจะเริ่มแบบเธอเข้าใจป่ะถ้าฉันได้ยินคำเนี้ยมาตั้งแต่เกิดอะไม่มีคำว่า midlife crisis แต่เป็น midlife miracle อะฉันก็จะรู้สึกแล้วว่าฉันจะกล้าไปลองผิดลองถูกระหว่างทาง ถูก เพราะว่าวัย40เดี๋ยวมันจะมี miracle มันจะมีอัศจรรย์มันจะมีปาฏิหาริย์ที่มันดีๆเกิดขึ้นกับฉันแน่นอน จะทำให้เธอกล้าเสี่ยงในชีวิตมากขึ้น กล้าเป็นตัวเองมากขึ้นไง คือเหมือนถ้าเราถูกโปรแกรมไปแล้วว่าวัยกลางคนมันจะวิกฤตอะเราก็จะคิดแล้วว่าเดี๋ยวฉันจะต้องวิกฤตและ ใช่แล้วฉันก็จะรู้สึกแล้วว่าฉันน่ะจะต้องรีบทำตัวเองให้สำเร็จก่อน40แล้วเราจะไปเปรียบเทียบแล้วมองซ้ายมองขวาเพื่อนไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยคนอื่นรอบๆตัวฉันครอบครัวคนอื่นไปถึงไหน จะยิ่งมาแบบโหกดดันน่ะดูที่คนนั้นมีบ้านแล้ว คนนี้มีรถแล้วเธอ ความจริงมันไม่จำเป็นใช่ไหม มันไม่จำเป็นก็อย่างที่บอกไงว่าเขาโปรแกรมมาพอ midlife crisis เอาละมันจะต้อง crisis ละแล้วมันจะนับถอยหลังเลยนะเธอพออายุ36 37โอ้ยฉันเหลืออีก4 ปี3 ปี2 ปีมันแล้วพอเธอไปโฟกัสตรงนั้นอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องพลังงานอะเธอไปโฟกัสความขาดแคลนความตระหนกความกลัวช่วงนั้นเธอจะรู้สึกว่าชีวิตเธอเริ่มจะ depress เพราะเธอจะเริ่มกดความรู้สึกตัวเองเอาไว้เพราะหนึ่งคืออายุมากขึ้นแล้วแสดงอารมณ์ไม่ได้นะเราไม่เคยถูกสอนมาว่าการแสดงอารมณ์ทุกๆอย่างอะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเรามาเพื่อแสดงอารมณ์เพื่อมาเรียนรู้ทุกๆอารมณ์
มันถูกกดดันไปหมดบางคนมีลูกอีกบางคนก็เลยช่วงตายแล้วฉันตอนนี้เลยมันมาแล้วมี life crisis ที่เขาพูดกันเนี่ยฉันเลยมาแล้วแต่ว่าฉันก็ยังรู้สึกว่าฉันก็ยังคงต้องทำงานยังต้องหาเงินยังต้องอะไรอยู่ยังไม่ได้แบบรู้สึกว่าเราอะประสบความสำเร็จขนาดนั้นก็จะยิ่งเกิดภาวะของความแบบว่าความเครียดในชีวิตเข้าไปอีกรู้สึกหมดหวังหมดความมั่นใจนี่ชีวิตฉันคืออะไรที่ผ่านมาฉันทำอะไรอยู่ทำไมชีวิตฉันไม่ประสบความสำเร็จก็เห็นไหมล่ะคุณแนนอย่างที่บอกแกเกิดมาปุ๊บอะฉันเนี่ยยื่นเลยคู่มือในโลกมายาเอาไปปฏิบัติธรรมซะถ้าเธอไม่ทำตามเนี้ยเธอจะถือว่าเป็นคนแปลกใช่คือถ้าภาษาอังกฤษอะคือ weird คือแปลกประหลาดไม่ใช่ unique นะคือฉันจะบอกว่าระบบของเราอะมันสร้างมาให้เป็นแบบ conformity คือเราต้องทำตามๆกันถ้าคุณคิดแปลกหรือแตกต่างอะแทนที่จะเป็นคำว่า unique คือแปลกแบบวิเศษกลายเป็นคำว่า weird แปลกแบบประหลาดแล้วเราไม่อยากแปลกประหลาดไม่มีใครไหมล่ะที่อยากจะแบบ weird ขึ้นมาแต่เธอเห็นดูไหมล่ะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะเขาจะเป็นผู้คิดค้นและเริ่มทำอะไรที่มันแปลกประหลาดก่อนถูกต้องเขาจะเป็นคนที่คิดนอกกรอบใช่ค่ะแล้วเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องมาพูดกันหลังจากนี้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะอย่างที่บอกถ้าคุณยังคิดแบบเดิมถ้าคุณยังเชื่อแบบเดิมอะคุณจะออกจากวงโคจรเนี้ยไม่ได้มันเป็นไซเคิลมันเป็นวงจรอุบาทถ้าพูดกันตรงๆเลยอะคือมันเป็นวงจรที่สร้างมาเพื่อให้เรารู้สึกแบบแล้วเดี๋ยวถ้า40ฉันไม่เกิดฉันจะเกษียณแล้วถูกต้องใกล้แล้วค่ะฉันจะใกล้วัยเกษียณแล้วและระบบเกษียณก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ถูกโปรแกรมมาเหมือนอกันยู่ในคู่มือที่ฉันให้คุณเลยคุณแนนคู่มือนั้นเลยว่าใครเป็นคนกำหนดว่าจะต้องเกษียณอายุเท่าไหร่เธอรู้ไหมว่าเราเคยอยู่อายุยืนกว่านี้แล้ว aging หรือการแก่เป็นโรคชนิดหนึ่งแล้วเธอไม่เห็นหรอว่านอกจากที่เราอายุเพิ่มขึ้นน่ะเรายังฉลาดขึ้นด้วยนะเรา getting wiser นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือว่าเราฉลาดขึ้นด้วยเพราะเราเรียนรู้อย่างที่บอกลองผิดลองถูกไปเยอะแล้วอะเธอเหมือนสมองของเราอะทำงานเต็มที่เลยตอนในวัยอายุ60แล้วเขาทำยังไงล่ะเดี๋ยวฉลาดเกินไปถูกต้องก็เลยสร้างระบบเกษียณขึ้นมาแล้วก็กดคนที่อายุมากด้วยคำว่าไม่มีค่าแล้วมันจะเป็นแบบนี้กราฟเธอมันจะขึ้นอย่างงี้ปึ๊บ40 50 60ปึ๊บลงเพราะเธอรู้ว่าอะไรรู้เปล่าวัยเกษียณแล้วฉันจะต้องกลายเป็นผักแล้วพอเธอคิดแบบนั้นนะสมองเธอหยุดทำงานซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเซลล์สมองของเราอะทำงานทุกวันคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ป้อนคำถามใหม่อะสมองเราอะ rewind ใหม่ทุกวันเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงอีกแต่เขายื่นคู่มืออันนั้นให้เรามาตั้งแต่เกิดเราได้ยินแล้วถ้าเธอชีวิตประสบความสำเร็จไม่ก่อน30นะเธอ40จะมี midlife crisis ต่อยังไม่พอเธอต้องเก็บเงินเพื่อการเกษียณของเธอเกษียณเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเธอป่วยมากเธอมีโรคภัยไข้เจ็บ อะไรมาอีกเธอคือเหมือนโตขึ้นมาต่อให้เขาไม่มาสะกดจิตเราโดยตรงอะแต่เธอมองไปรอบๆทุกคนจะพูดแบบเดียวกันเหมือนเราถูก install โปรแกรมเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าพูดแบบเดียวกันเลยว่าช่วงอายุจะเป็นแบบนี้แล้วพอวัยเกษียณแทนที่วัยเกษียณเราจะต้องให้คุณค่ากับผู้ใหญ่วัยเกษียณเพราะว่าท่านผ่านโลกมาเยอะอะถ้าไปนั่งคุยกับท่านจริงๆอะท่านจะมี wisdom เห็นปะเวลาที่พ่อแม่พวกเรามาแล้วนั่งคุยกันเขาจะมีความเพียวเขาจะมีโลกของเขาที่มันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้มีมือถือเขาผ่านโลกที่มันเป็นสองมือเขารักธรรมชาติเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันดีเขาสดใสเขาแฮปปี้ในโลกใบนี้มากกว่าเราอีกจริงแล้วเขาอาจจะมีแบบความเข้าใจอย่างที่บอกไงว่าช่วงนี้เขาอาจจะต้องเดินช้าลงทำอะไรช้าลงมันไม่ใช่ว่าเขาอยากทำช้าลงนะแต่มันเป็นเพราะว่าเขาเตรียมตัวมาแล้วเป็น10 ปีเขารู้ว่าอายุเนี้ยเขาจะเป็นแบบนี้แล้วอย่างที่บอกคือสมองของเราคือ placebo เธอพูดอะไรอะมันเป็นแบบนั้นเลยเหมือนเราบอกว่าถ้าเราจะเป็นยังไงถ้าเราคิดว่ามันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นไงใช่ค่ะคืออย่างที่บอกสมองเราอะหยุดทำงานทันทีพอเข้าวัยเกษียณปุ๊บอะฉันคงไม่มีประโยชน์แล้วล่ะแล้วเดี๋ยวฉันต้องแก่ฉันต้องมีโรคฉันมีโรคเสร็จปุ๊บฉันก็จะต้องเจ็บป่วยก่อนแล้วฉันต้องตายคือมันเป็นแพทเทิร์นคุณแนนคู่มือเนี้ยคุณต้องถือเอาไว้เลยนะคะอย่างเงี้ยคุณจะยังถือไหมคะเพราะคุณรู้แบบนี้แล้วอะก่อนที่จะจบ EP นี้ไปอยากรู้อย่างเดียวเลยว่าเขาสะกดจิตหมู่เราเพื่ออะไรเพื่อให้เราลืมไปว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างเขาลืมไปว่าเราอะเป็นครีเอเตอร์แล้วสิ่งต่างๆภายนอกอะมันไม่มีอะไรที่แยกจากเราเลยพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันคือเขาอะสร้างสีขาวสีดำสร้างขั้วตรงข้ามมาเห็นไหมเธอกดใน
social ของเราอะก็คือเธอต้องทำแบบนี้เธอคือ good girl เธอคือ good boy ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้เธอเป็นเด็กไม่ดีคืออะไรแบบเนี้ยเขาทำเพื่อให้เราอะเลิกสนใจจิตใต้สำนึกของเราซะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งเราจำได้ว่าเราเป็นครีเอเตอร์ของชีวิตเรากฎพวกเนี้ยมันจะคุมเธอไม่อยู่แล้วทุกคนจะออกไปใช้ชีวิตในสิ่งที่อยากเป็นทุกคนจะออกมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆคนที่ผูกขาดอยู่หรือคนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่เขารู้ว่าเขามีผลประโยชน์กับการที่ทำให้เราอยู่ในกรอบอันเนี้ยเขาจะไม่แฮปปี้รายได้และเงินอ่ะมันจะกระจาย จริงแล้วพวกเราจะยอมรับความสามารถกันมากขึ้นเราจะไม่โกรธกันแล้วนะฉันกับเธอหรือใครก็ตามที่เกิดมาไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติอันไหนศาสนาไหนสีผิวอะไรอะเราจะเคารพกันเพราะเราเคารพกันว่าคุณเก่งอันนี้เหรอเฮ้ยฉันโอเคเธอฉันก็เก่งอันนี้นะแล้วเราก็มาแชร์อันเนี้ยกันน่ะโลกใบเนี้ยมันจะควบคุมไม่ได้แต่ความควบคุมไม่ได้ข้อดีคือมันก็จะเจริญงอกงามมากๆแล้วมันจะเป็นความสมบูรณ์เพราะว่าเธอลองคิดดูสิว่าคนเก่งๆมารวมตัวกันน่ะคนที่ค้นพบสิ่งที่ตัวเองมาเกิดอะเธอจิตนี้ลงมาเกิดแล้วเขาต่อกับ higher self ได้เขาสามารถดาวน์โหลดได้ระบบพวกเนี้ยทำอะไรเขาไม่ได้แล้วต่อให้เธอฉันยื่นคู่มือให้เธอบอกหรอคู่มือเหรอปึ้มโยนทิ้งถังขยะค่ะ สุดยอดนะคะข้อมูลที่เรามาคุยกันวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับรู้ความจริงที่เราเอามาคุยกันนะคะและนี่คือรายการ The Truth Exposed ถ้าทุกคนชอบการพูดคุยแบบนี้นะคะฝากกดติดตาม subscribe Bobby Percy ไว้เราจะมีเรื่องราวความจริงต่างๆมาตีแผ่ให้ทุกคนฟังและถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากให้เราออกมาตีแผ่ความจริงทางด้านไหนก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ